สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธาจโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับในคลิปนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องเทพเทวดามีจริงเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสฟังธรรมและเป็นการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาด้วยการนั่งสมาธินี้ต้องให้พากันแก้ไขอย่าให้เป็นการนั่งสมาธิหลับนั่งสมาธิหลับหรือนั่งสมาธิอ่อนแออย่างนั้นใช้ไม่ได้บางองค์ก็เอนไปจนกระทั่งฟุบลงไปข้างหน้านอนหลับเหมือนกับนอนในหมอนอย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่สมาธิภาวนาในทางพุทธศาสนาการนั่งสมาธิภาวนาให้พากันดูตัวอย่างพระพุทธรูปที่ท่านนั่งสมาธิภาวนานั้นท่านนั่งตัวตรงไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวาเหมือนคนเราหรือว่าสมัยพระพุทธเจ้านั่งภาวนาใต้ต้นไมโพนั้นไม่ใช่ท่านนั่งไปนั่งหลับนั่งสบายท่านนั่งภาวนาจริงๆเรียกว่าบังคับกายวาจาจิตของพระองค์ให้อยู่ในท่าสมาธิภาวนาและไม่เฉพาะเวลาหนึ่งเวลาใดด้วยอย่างในคืนวันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้นั้นแม้จะได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้ย่อหย่อนท้อถอยแล้ววันนั่งตลอดวันตลอดคืนไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเราจะไปเข้าใจว่านั่งก็เป็นวิธีการแล้วอยากหลับก็ปล่อยให้มันหลับไปอยากไหลก็ปล่อยให้มันไหลไปอย่างนี้ไม่ถูกที่ทำให้นั่งขัดสมาธินั้นแสดงออกซึ่งความองอาจกล้าหาญในทางร่างกายแล้วทางจิตทางใจก็ไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นจึงมีบริกรรมภาวนาบทใดบทหนึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไว้ในใจรวมจิตรวมใจของตนให้เข้ามาภายในไม่ให้อยู่ภายนอกไม่ให้ออกไปหาอารมณ์ภายนอกเวลาภาวนาเป็นเวลาเอาจิตเอาใจเข้ามาภายในแม้จะมีความคิดนึกปรุงแต่งอะไรอยู่มากมายหลายอย่างหลายประการอย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นอดีตอนาคตนั้นต้องเลิกละตัดปลดปล่อยออกไปให้หมดสิ้นคนอื่นผู้อื่นสิ่งอื่นภายนอกไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องในจิตในใจของตัวเองเวลานั่งภาวนาเอกังจิตตังทำจิตให้เป็นดวงเดียวเอโกปุริโสเป็นชายคนเดียวเป็นหญิงคนเดียวไม่ให้ไปเกี่ยวเกาะกังวลกับ
เรื่องใดๆทั้งหมดให้ดูตัวอย่างพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในวันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าเป็นตัวอย่างอันดีเวลาท่านนั่งสมาธิภาวนาก็นั่งขัดสมาธิเพชรแล้วจิตใจของพระองค์ก็เป็นเพชรด้วยเรียกว่าแข็งแกร่งไม่มีความย่อท้อต่อทุกขภัยต่างๆนานาเรียกว่านั่งเหมือนต่อไม้ไม่มีความง่วงหลับง่วงนอนเหมือนพวกเราถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าไปมัวนั่งหลับเหมือนพวกเราที่ไหนจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสมัยที่พระองค์บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาสร้างบุญบารมีมาก็ดีพระองค์ตั้งอกตั้งใจประกอบกระทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ทำเล่นๆเหมือนพวกเราทั้งหลายเรียกว่าทำจริงๆปฏิบัติจริงๆทำอะไรเมื่อมันมีความจริงในจิตในใจล่ะอันนั้นล่ะสมาธิภาวนามันอยู่ที่จิตใจทำจริงๆภาวนาจริงๆนี่ใช่ว่าคนอื่นไม่รู้ไม่เห็นเราจะคิดไปที่ไหนก็คิดฟุ้งซ่านไปอย่างนี้ไม่ได้ไม่มีหลักจิตใจของตัวเองไม่มีอธิษฐานไว้ในจิตในใจต้องมีสัจจะความจริงใจมีอธิษฐานใจไว้สิ่งใดที่ไม่เหลือวิสัยต้องให้ทำได้อย่างชั่วขณะที่เราฟังธรรมนั่งสมาธิเป็นเวลาตั้งใจเป็นพิเศษกิเลสอันใดที่มันยุ่งเหยิงอยู่ในจิตในใจจงปล่อยวางตัดให้มันขาดออกไปให้หมดสิ้นให้ทำเหมือนคนตายธรรมดาคนตายเขาไม่วุ่นวายเหมือนคนเป็นคนเป็นนั่นมันเรื่องมากความอยากได้อยากดีอยากเป็นอยากมีอะไรทุกอย่างทุกประการกี่ปาถะนับไม่ถ้วนอันนี้มันเรื่องคนเป็นคนตายเขาไม่เกี่ยวข้องผัวพันแม้ผู้อยู่ทางหลังจะร้องให้น้ำตาไหลอย่างไรร้องขออย่างไรคนตายก็ไม่เกี่ยวมันเฉยไปหมดไม่ได้ห่วงหน้าห่วงหลังเหมือนคนเป็นใจของเรานี่ถ้าไม่ภาวนาจริงๆมันไม่เป็นคนตายได้มันดิ้นอยู่กามตัณหาความรักใคร่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ก็วุ่นวายอยู่ในใจมันไม่สงบมันไม่ตายทำเฉยไว้เหมือนคนตายเหมือนของตายมันจะอยากได้อยากดีอยากเป็นอยากมีอะไรตามอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะแล้วเป็นอันว่าเราทุกดวงใจต้องลุกขึ้นต่อสู้ภาวนาพุทโธในใจรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาไม่ใช่เพียงแต่ว่าหูฟังใจฟุ้งซ่านหูได้ยินใจไม่ได้ยินอย่างนี้ไม่ได้กายวาจาใจเวลาปฏิบัติบูชาภาวนาต้องรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เมื่อกายนั่งขัดสมาธิภาวนาใจก็ขัดสมาธิภาวนาภายในตั้งใจลงไปให้มั่นคงการได้ยินได้ฟังเป็นการให้สติเตือนใจเท่านั้นเวลาเราจะสู้กับกิเลสในหัวใจของตัวเองนั้นมันต้องเป็นจิตใจที่เรียกว่าตื่นขึ้นลุกขึ้นไม่ใช่ทำเล่นๆทำเล่นก็ได้แต่เล่นทำจริงๆปฏิบัติจริงๆภาวนาจริงๆยกจิตใจของตนให้สูงขึ้นให้ดีขึ้นนอกจากรักษาศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 227แล้ว ก็ต้องมีการนั่งสมาธิภาวนาให้มันมีความเข้มข้นขึ้นไปโดยลำดับ บวชมาหลายปีได้แต่อายุได้แต่พรรษาสติปัญญาวิชาความรู้ในจิตในใจมันไม่ก้าวหน้ามันถอยหลังเข้าคลองอยู่เรื่อยอย่างนี้ไม่ได้มันต้องเลื่อลึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้นท่านภาวนาท่านมีความก้าวหน้าไปไม่ใช่ถอยหลังเข้าคลองภาวนาวันหนึ่งคืนหนึ่งก็ให้มันก้าวไปโดยลำดับความเกียจค้านท้อถอยความท้อแท้อ่อนแอในดวงจิตดวงใจไม่ให้มีในใจของผู้ปฏิบัติให้มีความก้าวหน้าเจริญไปดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ทำก้าวหน้าให้เราท่านทั้งหลายเห็นอย่างว่าวันที่พระองค์นั่งสมาธิภาวนาในวันเดือน6 เพ็ญเดือน6 เพ็ญหมายถึงพระจันทร์เต็มดวงของเดือนนั้นพระจันทร์เต็มดวงนั้นหมายถึงความแจ้งความสว่างไม่ใช่ความมืดพระองค์ทำความแจ้งความสว่างให้ปรากฏวันนั้นพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ตั้งสัตย์อธิษฐานในใจของพระองค์ไม่มีใครไปบอกท่านทำเองว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้จะไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจจะเอาชีวิตเป็นแดนสุดท้ายแม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีมันจะตายก็ยอมตายในที่นั่งนี้ไม่ต้องลุกไปมาในที่ใดๆนั่นคือว่าความสามารถอาถรรพ์ในใจของพระองค์มีสัจจะอธิษฐานตั้งมั่นลงไปในจิตใจจริงๆถ้าหากว่าสู้กับกิเลสมารสังขารมารในใจไม่ได้พระองค์ยอมตายในที่นั่งนั้นไม่ใช่ว่าจะไปหลับไปไหลมัวเมาไปเหมือนก่อนจิตใจของพระองค์เรียกว่าลุกขึ้นเต็มที่ไม่ใช่อยู่ในที่เก่าเรียกว่าตายก็ยอมตายจะมีภัยอันตรายพ้องผ่านเข้ามาก็ไม่กลัวเพราะพระองค์ได้เสียสละตายลงไปแล้วความเจ็บปวดทุกขเวทนาในรูปขันธ์มันก็เป็นธรรมดาเหมือนพวกเราทั้งหลายนั่นแหละ
เพราะว่าเนื้อหนังมังสังของมนุษย์กระดูกเส้นเอ็นของมนุษย์เหมือนกันก็ต้องมีความเจ็บปวดทุกขเวทนาแต่พระองค์เป็นผู้มีความอดทนมันจะเจ็บขนาดไหนก็ตามอดทนขันติความอดทนในใจของพระองค์เต็มบริบูรณ์แล้วความภาคความเพียรความพยายามพระองค์ก็มีพร้อมมูลบริบูรณ์ปัญญาวิชาความรู้เท่าทันกิเลสมารสังขารมารท่านก็รู้เท่าทันแต่ว่าท่านลุกขึ้นต่อสู้ในใจไม่เฉพาะแต่ในใจทั้งกายท่านก็สู้ด้วยท่านไม่หลบหลีกเวลามารกิเลสขันธมารเมื่อความเจ็บปวดทุกขเวทนาบังเกิดมีขึ้นในสังขารร่างกายพระองค์ก็ไม่เข้ามายึดมาถือว่าพระองค์เป็นผู้เจ็บธาตุดินเขาเจ็บช่างมันท่านว่าอย่างนั้นธาตุน้ำเขาเจ็บช่างมันท่านว่าอย่างนั้นธาตุไฟธาตุลมเขาเจ็บไข้ได้ป่วยต่างหากเขาเกิดตั้งอยู่อีกไม่นานเขาก็แตกดับไปต่างหากจิตใจของพระองค์ไม่ไหวหวั่นพลันพรึงตายก็ให้ตายด้วยการหมดกิเลสราคะโทสะโมหะไม่ใช่ตายเบี้ยลาดเหมือนคนเราในโลกคนเราในโลกเรียกว่าตายเลี่ยตายลาดตายทับขาดจากของรักของชอบใจวุ่นวายไม่มีจิตใจอันผ่องใสสะอาดเพราะไม่ภาวนาทำความเพียรละกิเลสในจิตในใจเหมือนพระพุทธเจ้าฉะนั้นการนั่งสมาธิภาวนาเราท่านทั้งหลายให้พากันรำลึกเตือนจิตเตือนใจของตัวเองขึ้นมาอย่าไปเพียงแต่ว่าทำอะไรก็ทำได้แบบโบราณเท่านั้นพอเป็นพิธีการปล่อยปละละเลยขาดสติสัมปชัญญะขาดสมาธิจิตตั้งมั่นขาดปัญญาความเฉลียวฉลาดความสามารถในจิตในใจย่อมไม่ได้ไม่ถึงเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าในวันที่พระองค์นั่งสมาธิภาวนาจะได้ตรัสรู้นั้นเรียกว่าแข็งแกร่งทุกอย่างทานพระองค์ก็บำเพ็ญมาได้สูงสุดเต็มที่ศีลพระองค์ก็บำเพ็ญมาเนกขัมมะบารมีเว้นจากกามเว้นจากผู้ครองเรือนพระองค์ก็เป็นบำเพ็ญมาแข็งแกร่งที่สุดไม่มีกระแสจิตอันใดที่จะแส่สายไปหากามคุณกามกิเลสอีกแล้ววันเนกขัมมะออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจจริงๆทั้งภายนอกทั้งภายในด้วยเดี๋ยววันเนกขัมมะออกไม่เข้าไปหาใครมีสมาธิตั้งมั่นลงไปในใจและพระองค์บำเพ็ญปัญญาเรียกว่าความฉลาดความเฉลียวความฉลาดความสามารถอาจหารเป็นจิตใจอันแหลมคมทะลุปุโปร่งทุกอย่างทุกประการท่านไม่ยอมให้สิ่งใดมาพ้องผ่านให้จิตใจหลงไหลต่อไปได้อีกถ้าเปรียบเหมือนแหลมก็เรียกว่าเหมือนเข็มเย็บผ้าจะเป็นเข็มจักรเข็มเย็บมือก็ตามแทงทะลุไปได้ในผ้าชั้นใด
กิเลสในใจของพระองค์แทงทะลุได้หมดไม่ยอมให้มันหลงไหลต่อไปอีกเรียกว่าปัญญาความสอดส่องทุกอย่างทุกประการไม่ใช่คำพูดแต่มันเป็นในใจจิตใจของพระองค์มีความแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลจริงๆทีนี้ความภาคความเพียรความพยายามท่านก็ไม่ท้อแท้อ่อนแอในดวงใจเรียกว่าตั้งใจอย่างไรก็ตั้งใจอย่างนั้นภาวนาอย่างไรท่านก็เอาจริงอย่างนั้นเมื่อเลือกทำภาวนาอานาปานุสติกรรมฐานได้แล้วพระองค์ก็มั่นใจทุกลมหายใจเข้าออกตามรู้อยู่ในดวงใจว่าลมผ่านเข้าไปยาวหรือสั้นหยาบหรือละเอียดตามรู้อยู่ในที่นั้นลมออกมายาวสั้นหยาบละเอียดตามรู้อยู่ในดวงจิตดวงใจไม่ใช่โลเลหลงไหลไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายนำใจของพระพุทธเจ้าแนวอยู่ที่อานาปานลมหายใจจนกระทั่งจิตใจที่รั่วไหลไปอย่างก่อนๆไม่มีดวงจิตผู้รู้อยู่ที่ไหนพระองค์ก็ตั้งมั่นอยู่ในที่นั้นจนเห็นแจ้งชัดอยู่ในจุดจิตใจของพระองค์ว่านอกจากจิตใจดวงที่รู้อยู่นี้ออกไปทั้งหมดทั้งมวลไม่เที่ยงทั้งหมดเป็นทุกข์ทั้งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเราขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งหมดจิตของพระองค์ก็บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาดปราศจากกิเลสเรียกว่านั่งใจเบากายเบาไม่ใช่นั่งหนักนั่งเบานั่งสบายทุกขเวทนาสุขเวทนาเฉยๆเวทนาเข้ามาคุกคามจิตใจของพระองค์ไม่ได้จิตใจของพระองค์แล้วว่าสูงส่งสามารถอาจหารมีความอดความทนมีความสัตย์ความจริงมีสัจจะอธิษฐานมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในจิตใจของพระองค์จริงๆอะไรทุกสิ่งทุกอย่างท่านม้วนลงไปว่ารูปนามกายใจนี่ก็ตามรูปนอกคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกก็ตามมันไม่เหลือหลักสามประการคืออนิจจังอนิจจาความไม่เที่ยงทั้งหมดนำพระทัยใจพระพุทธเจ้าแจ่มแจ้งภายในทุกขังสิ่งที่มนุษย์โยอาศัยดิ้นรนวุ่นวายอยู่ไม่นอกไปจากความทุกข์มันเรื่องความทุกข์ทั้งเพเรื่องความทุกข์ทั้งนั้นยินดียินร้ายอะไรทุกอย่างมันเรื่องทุกข์ท่านไม่หลงไหลไปกับอารมณ์เรื่องราวเหล่านี้ท่านแจ้งในอกในใจอยู่เรียกว่าแจ้งใจไม่ใช่แจ้งลืมตาไม่ใช่แจ้งดวงพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ใช่แจ้งดวงไฟฟ้าไม่ใช่แจ้งดวงไฟใจมันแจ้งใจมันแจ้งชัดว่ามีรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลอยู่ที่ไหนก็ต้องมีความทุกข์อย่างนี้อย่างนี้เห็นแจ้งอยู่ตลอดเวลาจะต้องมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนี้จิตจะได้มาหลงไหลนามพระทัยใจพระพุทธเจ้าก็ย่อมสงบระงับ
ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาไม่ใช่คนอื่นมาตั้งให้เป็นจิตใจของพระองค์ตั้งมั่นลงไปในจิตใจนี้ดวงจิตดวงใจของพระองค์ก็มั่นคงหนักแน่นแนวว่าเหมือนพื้นแผ่นดินดูพื้นแผ่นดินที่เรานั่งภาวนาอยู่สิใครจะนั่งมากน้อยขนาดไหนก็ตามแผ่นดินก็ตั้งมั่นอยู่น้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้ามีความตั้งมั่นอยู่ในสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานจึงสามารถอาหารตัดบ่วงห่วงอาลัยกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอันมีอยู่ในกายวาจาจิตของพระองค์เก่าแก่เหล่านั้นหมดสิ้นไปในคืนวันนั้นไม่มีอาลัยเสียดายตายอยากใครจะเป็นอย่างไรก็เป็นไปใครจะเกิดก็เป็นเรื่องของคนเกิดคนหลงใครจะตายก็เป็นเรื่องของคนตายจิตใจของพระองค์ไม่ไหวหวั่นท่านพึงไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายเรียกว่าพระองค์ตัดได้ขาดมีจิตสามารถอาหารจริงๆฉะนั้นเราทุกลมหายใจเข้าหายใจออกอย่าได้มัวเมาประมาทมรณังเมภวิสสติเราต้องตายเราต้องตายภายใน100 ปีไม่มีบุคคลใดจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายไม่ตายไม่มีเราเกิดมาอย่างนี้แหละชราพยาธิมันติดตามอยู่ตลอดกาลเมื่อชราความแก่พยาธิความเจ็บไข้มาเตือนเราท่านทั้งหลายเป็นข่าวๆอยู่มรณังเมภวิสสติเราต้องตายนั้นมันเป็นความแน่นอนไม่มีใครจะผัดวันประกันพรุ่งได้บางคนก็ร้องขอจากพญามัจจุราชคือความตายว่าข้าพเจ้ายังเด็กอยู่ยังไม่อยากตายขอไว้อย่าให้ตายมันได้ที่ไหนเด็กเกิดวันนั้นตายวันนั้นก็มีเกิดเดือนนั้นตายเดือนนั้นก็มีตายเกิดปีนั้นตายปีนั้นก็มีถ้ามันร้องขอได้มันก็คงไม่มีตายนี่มันร้องขอไม่ได้มันจึงตายเราอย่าไปเห็นว่าคนอื่นตายอย่างเดียวเมื่อคนอื่นตายได้ตัวเราก็ตายได้เหมือนกันมรณังเมภวิสสตินึกให้ได้เจริญให้ได้เพราะว่ากรรมฐานข้อนี้นั้นผู้ใดเจริญจนทราบซึ้งตึงใจในหัวใจผู้รู้อันนั้นเต็มไปด้วยมรณะกรรมฐานจิตใจดวงนั้นจะมีความสลดสังเวชในความตายนั้นว่ามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั้งโลกไม่มีใครเหลือความตายไปได้จิตใจของผู้ภาวนามรณะกรรมฐานก็จะมีความสงบระงับตั้งมั่นจริงๆเพราะความตายมันไม่ได้เลือกหน้าไม่เลือกว่าคนนั้นจะมียศมีอย่างมีชื่อมีเสียงมีศีลมีธรรมกรรมฐานอย่างไรก็ตามแม้องค์พระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่ยกเว้นเมื่ออายุได้80 บริบูรณ์มรณะกรรมฐานก็ยกเว้นไม่ได้แล้วจะมายกให้พวกเราพ้นจากความตายนั้นได้ที่ไหน
เราต้องรีบเร่งปฏิบัติบูชาภาวนาไว้ก่อนนั่งก็ตั้งใจภาวนายืนก็ตั้งใจภาวนาเดินอยู่ก็ตั้งใจภาวนาแม้จะไปรถไปราที่ไหนก็ตั้งใจภาวนาอยู่ยิ่งเวลาไปรถไปลาให้เข้าใจว่านั่นแหละใกล้ที่สุดถ้ารถคว่ำรถชนกันเข้ามรณะกรรมฐานมันไม่ใช่คำพูดเลยมันจะแลกลานไปถ้าคนเคยไปเห็นที่เขาเกิดอุปัฏฐวเหตุมันจะไม่ใช่คำพูดแล้วศีรษะมันจะคอมันจะขาดไปอยู่ทางหนึ่งแขนมันจะขาดไปอยู่ทางหนึ่งขามันจะขาดไปอยู่ทางหนึ่งตัวบั้นเอวมันจะขาดไปอยู่ทางหนึ่งมันไม่ใช่จะหัวเราะเพลิดเพลินได้แล้วนี่แหละเราทุกคนจงตั้งใจเวลานี้ยังเหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นเราอย่าไปเข้าใจว่าวันคืนเดือนปีนั้นปีนี้เป็นอายุของเรารอบปีก็ได้ปีอันนั้นวันคืนเดือนปีนับเอาเท่าไรก็ได้แต่อายุชีวิตจริงๆนะมันเหลืออยู่แค่ลมหายใจเท่านี้ถ้าลองลมหายใจจบลงไปหายใจไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นก็ตายนั่นสินี่แหละท่านว่ามรณังเมภวิสติเราต้องตายเมื่อเราตายได้คนอื่นผู้อื่นก็ตายได้เหมือนกันพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเราสามีภรรยาลูกเต่าหลานเหลนก็ตายได้เหมือนกันเมื่อความตายเช่นนั้นเข้ามาถึงตัวเราใจเราจะเป็นอย่างไรก็หวั่นไหวสิเพราะไม่ตั้งใจภาวนาเดี๋ยวนี้ขณะนี้ลงไปก็จะมาร้องคางให้ความตายว่ายังไม่สมควรเลยยังเด็กอยู่ทำไมมาตายก่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ได้ทั้งนั้นไม่มีข้อยกเว้นมีอยู่อย่างเดียวผู้ใดยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างขณะนี้เวลานี้เป็นสิทธิของเราที่จะต้องภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบตั้งมั่นเมื่อเราจดจำอะไรไม่ได้ก็พุทโธคุณพระพุทธเจ้าธัมโมคุณพระธรรมสังโฆคุณพระอริยสงฆ์นึกได้ข้อใดสิ่งใดก็น้อมนึกลำลึกขึ้นมาในจิตในใจนี้ให้ได้ตลอดเวลากลางวันก็มันได้ตลอดเวลากลางคืนก็ให้ได้ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่าเอาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกนะถ้าไม่ได้ทุกลมหายใจเข้าออกชื่อว่าเป็นผู้ประมาทผู้ใดประมาทชื่อว่าเป็นผู้ไม่เจริญผู้ไม่ประมาทนั้นท่านว่านึกได้ภาวนาได้รวมจิตใจนี้อยู่ได้ทุกลมหายใจเข้าออกยังมีลมเข้าออกอยู่ใจก็มั่นคงลงไปในสมัยครั้งพุทธกาลพุทธสาวกแรกก็เรียกว่าพระองค์โปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าให้ภาวนาทำความเพียรละกิเลสจนพระอัญญาโกณฑัญญะได้สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผลเป็นพระอริยบุคคล
เกิดขึ้นในพุทธศาสนานั่นแหละคือว่าท่านตั้งใจใจท่านตั้งใจไม่นอนเมื่อใจใครไม่ตั้งใจนอนกายมันก็นอนมันก็หลับไปตามความหลงอันนั้นต้องกายก็ไม่ให้หลับตื่นอยู่ใจก็ไม่ให้หลับไม่ให้หลงรู้สึกสำนึกอยู่ในใจนี้ตลอดกาลความสามารถอาถรรพ์ในใจก็มีอยู่ทุกเวลาเวลาเล่นไม่ให้มีเวลาหัวเราะเพลิดเพลินไม่ให้มีแต่เวลาภาวนาตั้งใจให้มั่นคงไม่ให้เหมือนผีหลอกธรรมดาผีหลอกมันหลอกลวงให้จิตใจคนเราหลงกิเลสราคะเนี่ยมันผีหลอกกิเลสโทสะมันผีหลอกกิเลสโมหะมันผีหลอกผีหลอกไม่ให้ภาวนาฉะนั้นอย่ามาหลงไหลอยู่แค่ผีหลอกตั้งใจให้มั่นคงลงไปทุกลมหายใจเข้าออกไม่ต้องไปมัวผัดวันประกันพรุ่งภาวนาลงไปในดวงจิตดวงใจผู้รู้ผู้เห็นผู้ได้ยินได้ฟังอยู่นี่แหละให้เต็มที่เต็มฐานให้ดวงจิตดวงใจดวงนี้มีความเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งมั่นไม่หวั่นไหวสั่นสะเทือนเรียกว่ามีสติอยู่ในดวงใจมีสติเต็มที่ระลึกได้อยู่ทุกเวลาเมื่อมีสติระลึกได้อยู่ที่ไหนสมาธิก็ตั้งมั่นลงไปได้ในที่นั้นปัญญาญาณก็ย่อมเกิดขึ้นที่นั้นญาณอันวิเศษละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดไปสิ้นไปก็เกิดขึ้นที่จิตที่ใจนี้ทั้งนั้นไม่ได้มาจากที่อื่นที่อื่นไม่มีมันมีอยู่หัวใจคนเรานี่เองเมื่อกายวาจาใจจิตใจเราอยู่ที่ไหนตัวเราอยู่ที่ไหนนั่งอยู่ที่ไหนนั่งทำอะไรในขณะนี้เวลานี้นี่แหละสมาธิก็ตั้งลงไปที่ตรงนี้ความตั้งอกตั้งใจอันนี้แหละให้มีความหนักแน่นมั่นคงอย่าได้มีความย่อท้อต่อข้อปฏิบัติข้อปฏิบัติอันใดที่เป็นไปเพื่อละกิเลสราคะโทสะโมหะก็ให้รีบทำรีบปฏิบัติอย่าไปรอคนนั้นอย่าไปรอคนนี้ตัวใครตัวมันเวลาเกิดมาไปรอพร้อมใครเวลาแก่ชราไปรอพร้อมใครเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไปรอใครเวลาตายรอใครได้ไม่มีใครรอได้เมื่อความตายมาถึงเข้าบุคคลผู้นั้นก็จำเป็นต้องตายไปจะมีความห่วงความอะไรอย่างไรความตายไม่ได้ยกเว้นไม่ได้ยกเว้นว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นคฤหัสถ์และนักบวชไม่ได้ยกไว้ทั้งนั้นตายได้ทุกคนตายได้ทุกลมหายใจเข้าตายได้ทุกลมหายใจออกอันผู้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานจงเป็นผู้สามารถอาถรรพ์ในดวงจิตดวงใจของตนอยู่เสมอไม่ต้องผัดวันเวลาเอาเวลาปัจจุบันเป็นการปฏิบัติถ้ารวมจิตรวมใจของตนลงไปในหลักปัจจุบันแล้วย่อมมีเวลา
ทำอะไรมีเวลาทำทางนั้นภาวนาบทใดข้อใดก็ย่อมมีเวลาทางนั้นไม่สงบไม่มีไม่สงบมันจะไปอยู่ที่ไหนหัวใจมันอยู่ในร่างกายของเรานี่ใจมันอยู่ภายในนี้เราตั้งใจบริกรรมภาวนารวบรวมกำลังกายกำลังวาจากำลังจิตกำลังใจกำลังศีลสมาธิปัญญาตั้งมั่นลงไปที่กายวาจาจิตของเรานี่เองก็ย่อมเข้าใจในธรรมะปฏิบัติมันจะเจ็บปวดทุกขเวทนาอย่างไรก็ไม่ไปยึดถือเจ็บอะไรมันไม่ถึงตายมันไปถึงแค่ตายนะมันไม่เลยตายไปได้จะไปหวั่นไหวทำไมหวั่นไหวแล้วมันได้อะไรเจ็บข้าก็ไม่หวั่นไหวตายข้าก็ไม่หวั่นไหวเมื่อตายไม่หวั่นไหวแล้วไม่มีอะไรที่จะเหนือนั่นไปได้คนเรานั้นคือว่าความอดทนความตั้งใจไม่มั่นคงพอยังไม่ถึงตายมันก็บ่นว่าตายแล้วตายแล้วคือว่าใจมันกลัวตายกลัวแล้วมันไม่ตายเลยคนกลัวตายแล้วมันไม่ตายเลยความตายมันเป็นหลักกรรมฐานที่จะต้องรู้ภายในที่จะต้องเห็นแจ้งปัจจตังจำเพาะจิตของตัวเองอะไรมันตายอะไรมันเหลือตายธาตุดินมันตายธาตุน้ำมันตายธาตุไฟธาตุลมมันตายใจมันไม่ตายวุ่นวายอยู่ในโลกในวัฏสงสารวุ่นวายอยู่ในกามมาพบรูปประพบอรูปประพบวุ่นวายอยู่ด้วยกิเลสราคะโทสะโมหะจิตมันจะไปตายอย่างไรจิตมันไม่ตายเมื่อจิตไม่ตายเราจะไปกลัวมันทำไมนั่งภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนาในจิตในใจให้มันเต็มที่ร่างกายสังขารมันเป็นเพียงรูปขันธ์มีเหตุปัจจัยให้เกิดมีขึ้นมันก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นเจริญวัยใหญ่โตมันก็ตั้งอยู่ชั่วระยะการเวลาหนึ่งเท่านั้นเองอีกไม่นานมันก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามสังขารนั้นผลที่สุดโลกขันธ์นี้มันเกิดมาจากผืนแผ่นดินเวลามันตายก็ทับถมแผ่นดินเผาไฟก็เป็นเท่าเป็นฐานเป็นแผ่นดินฝังดินก็ถมแผ่นดินอยู่ในนี้แหละจิตใจผู้รู้ผู้เห็นผู้ภาวนาอย่าได้มากลัวหวาดสะดุ้งต่อมารสังขารมันโกหกพกลมมันหลอกลวงมันทำให้จิตใจหวั่นไหวสั่นสะเทือนอยู่ตลอดกาลเวลาขณะนี้เวลานี้จึงเป็นเวลาสำคัญของนักปฏิบัติธรรมะไม่มีใครที่จะไปช่วยบุคคลผู้อื่นได้ด้วยการตัวเองไม่ภาวนาไม่ได้เรียกว่าตนเองเป็นที่พึ่งตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนตนบำเพ็ญภาวนาตนนั่งกรรมฐานภาวนาตนบริกรรมภาวนาตนต้องกำหนดอสุภกรรมฐานในร่างกายสังขารจนเห็นแจ้งแทงตลอด
ตนต้องกำหนดได้ซึ่งมรณะกรรมฐานแจ่มแจ้งชัดเจนภายในจิตใจนี้อยู่จึงจะไม่หวั่นไหวสั่นสะเทือนด้วยกิเลสราคะมันกระทบมากิเลสโทสะกระทบมากิเลสโมหะกระทบมาจิตจะไม่หวั่นไหวสั่นสะเทือนไม่มีความสะทกสะท้านย่านกลัวต่อภัยอันตรายเหล่านี้คือภาวนาให้มันข้ามไปพ้นไปแล้วไม่มายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนไม่มายึดความสุขความทุกข์อันปรากฏการอยู่ในกายวาจาจิตนี้เมื่อจิตใจไม่มายึดมั่นถือมั่นไม่สำคัญผิดไม่หลงไหลมีความเพียรเป็นเบื้องหน้ามีความมุ่งมั่นปั้นหัวใจของตนอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเวลาไหนเวลานั่งก็ภาวนาปฏิบัติบูชามีจิตใจเข้มข้นอยู่ตลอดกาลเวลายืนภาวนาพิจารณาธรรมกรรมฐานรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอยู่เวลาเดินจมกรมเวลาเดินเวลาไปเวลามาอย่างไรก็ตามจิตใจผู้ตั้งมั่นในสมาธิภาวนานี้จะไม่มีวันพลั้งเผลอลุ่มหลงมัวเมาเป็นจิตใจอันแน่วแน่เด็ดขาดอยู่ในตัวหลังจากลักทรัพย์เข้าของบุคคลผู้อื่นคือมนุษย์เรานั้นไม่มีสมบัติจะเป็นปัจจัยสี่หรือเป็นเงินเป็นทองอะไรก็ตามถ้าจะเกิดลักขโมยกันขึ้นมาก็เพราะว่าศีลไม่บริสุทธิ์อัตถนาทานกาโมสมุสสาจารอันนี้ก็ว่าใหญ่ใจมนุษย์ของเราโดยเฉพาะยุคนี้สมัยนี้ไม่ค่อยสังวรระวังกันต้องรักษาว่าโกหกพกลมไม่ต้องคิดจะเกิดอะไรก็เลยโกหกพกลมไปเยอะกัดทะลุที่เกิดสิ่งหน้าก็มีสุรามือไหลสุราเป็นเครื่องดองของเมาเมื่อผู้ใดไปบริโภคเขาก็พาให้คนดูกลายเป็นผีบ้าไปหมดความละอายแต่บาปเกิดทำผิดอะไรก็กลัวว่าไม่ได้เรื่องงานกลางถนนริมถนนได้อาเพียงออกมาหมางานมันก็ไปกินลาบของคนที่เล่าจะเลี้ยงปากให้ไล่ปากให้ตาที่เล่าแล้วก็ข้อแก้ก็เพราะว่าเกี่ยวกับสังคมเพราะว่าคนตั้งใจรักษาศีลถ้าใช่จริงก็ว่าเพ่งให้ศีลรักษาเราอันนี้ส่วนหนึ่งเราต้องรักษาศีลก่อนเมื่อเรารักษาศีลนั้นจึงจะรักษาเราต้องนั่งสมาธิภาวนาก่อนไม่ใช่ให้สมาธิมาเป็นผลโดยเราไม่ทำเหตุก็ไม่ได้
มาธิภาวนาให้เกิดให้มีในจิตในใจผลมันต้องตามมาทีหลังแต่คนเรายุคนี้สมัยนี้มันจะอยากจะได้ผลแต่ไม่ทำเหตุคือว่าไม่ทำมันจะเลยไม่ได้วางฆราวาสญาติโยมการหน้าที่ความเพียรความหมั่นความขยันขันแข็งไม่ค่อยเอาใจใส่ไม่เหมือนคนญี่ปุ่นว่ามันผลมันจะเลยไม่ค่อยได้จะเอาแบบง่ายๆหรือว่าแบบเลี้ยงรับเอาทีนี้ก็รับเอาแบบเงินทองก็จะเอาเป็นตัวเงินทีเดียวซื้อหวยรัฐบาลซื้อหวยลอตเตอรี่สลากกินแบ่งมันไม่พอแล้วก็เอาให้เร็วเข้าให้ซื้อสลากกินเลือดเอาทีเดียวให้พอเงินก็เลยจะตายเยอะแค่เลือดมันมันจะได้เงินได้ทองอะไรเพราะว่ามันจะเอาง่ายเขาว่าเอาความสะดวกสบายเขาว่าต้องดูว่าทานศีลภาวนาบารมีจะเกิดว่าต้องปฏิบัติบูชาภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเงาสีไฟเอาข้างนอกเฉยๆมันจะอยู่แล้วปีพันปีก็อยู่อย่างนั้นแต่ไม่ได้ใครเกิดจากที่นั้นเราต้องการบุญกุศลต้องการความสุขกายสบายใจต้องการอย่างน้อยก็ต้องการเพื่อให้ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าวิมานไม่ต้องมาทุกข์ยากปากหมองวุ่นวายแต่ว่าเวลาปฏิบัติทั้งเราก็ชอบลัดเอาไม่ตั้งใจจริงๆจงให้พากันนึกให้ได้ให้นึกอย่างอื่นไม่ได้ก็ให้นึกว่าไม่สีไฟก็เกิดเป็นไฟได้ตั้งคนเราตัวเราเป็นผู้จับไม้สองอย่างมาถือกันเข้าจะหมดมือไม่หิวไม่เหมือนผิดไม่ผิดใจก็ตามพอจะได้ไฟมาใช้เหมือนกันทั้งนี้หมายถึงว่าเราทุกคนต้องลุกขึ้นภาวนาวันเวลาไม่ได้คอยท่าดูมันประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวดาวจะออกพรรษาแล้วจะถึงวันมหาปวารณาอีก14-15 วันก็งดเกิด3 เดือนถึงถ้าเราไม่เร่งรีบภาวนาเดี๋ยวนี้ขณะนี้หรือตั้งแต่คืนนี้วันนี้เป็นต้นไปก็ไม่ทันถึงงานใจอยู่ไม่ได้ต้องลุกขึ้นภาวนาอย่าไปเห็นแก่หลับแก่นอนเพราะว่าความโกรธความโลภความหลงมันจะออกไปได้เราจะเลิกมันได้ละมันได้นั่นความโกรธโลภหลงอวิชชาตัณหาต้องเกิดเหมือนของเหลวยางตังเครื่องจุดถ้าจุดมาแล้วจะดีหรือจุดใหม่ก็ตามเราจะต้องใช้ความบากบั่นพยายามเอาให้ยังเหลือคือกิเลสความโกรธโลภหลงแบบนี้ให้ออกไปถ้านอนอยู่ในกายวาจาจิตของเราใจของเราให้มีภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ใจของเราให้มีผู้ใดทำทุกอย่างทุกประการอันใดที่
พาให้จิตใจสงบระงับได้ให้ตั้งหน้าอย่างเดียวมันก็ได้ซึ่งอยู่ที่การลงมือทำคือว่าตั้งใจทำคำว่าตั้งใจเนี่ยมันนับทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งมือเท้าอวัยวะร่างกายทุกส่วนนั่นแหละจึงจะเป็นศีลจึงจะเป็นธรรมเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องผู้อื่นทำให้ด้วยมันเป็นเรื่องตัวเราเองจะต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าไปหลงเป็นงานลาของงานกิเลสใครจะนั่งภาวนาที่นี่มันก็บอกว่าที่โน้นดีกว่ามาเท่านั่งภาวนามาตั้ง2 เดือนกับ15 วันเลยที่เลขในใจของเราทุกคนมันเบาบางไปหรือยังหรือยังหนาแน่นอยู่ถ้ายังหนาแน่นอยู่เรื่อยๆนิ่งนอนใจไม่ได้ต้องเร่งความเพียรตั้งแต่คืนนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปถ้าเรายังจะเสียเวลาเพราะว่าวันคืนเดือนปีที่มันเลื่อนไปที่เราเห็นอยู่กลางวัน12 ชั่วโมงกับหมดไปอีกกลางคืนถ้าถึงแจ้งสว่างก็อีก12 ชั่วโมงมันต้องหมดไปสิ้นไปแล้วไม่ใช่ว่าสิ้นไปหมดไปแต่วันคืนเดือนปีอย่างนั้นที่มันจริงๆกับชีวิตของเราทุกคนวันคืนมันหมดแต่ชีวิตของเรามันหมด10 ปีมันก็หมดไป10 ปี20 ปีมันก็หมดไป20 ปี30 ปี40 ปี50 ปี60 ปีมันหมดไปทั้งนั้นอายุที่เรานับกันไม่ใช่ได้ไม่หมดไปมันหมดไปมันสิ้นไปมันเปลี่ยนไปสิ้นไปหมดไปเป็นธรรมดาอย่างนั้นส่วนมันคืนเดือนปีนี้แจ้งมันไม่หมดอยู่ตามธรรมดามันคิดมันนึกมันจะมืดเลยมันแจ้งเองเป็นชั่วโมงนาทีวินาทีของมันไปเองเวลามางหรือว่าชีวิตนี้เป็นของง่ายนักง่ายหนามันไปเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาของโลกอย่างนี้แล้วเราจะมาลุ่มหลงเราจะมาลึกขึ้นภาวนาถ้าใจอ่อนถ้ากลัวตายอยู่ไม่ได้พระสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นพระองค์เอาชีวิตรอดมาเพราะว่าทำมาตั้งปีอสงไขยแสนมหากัปปะตาพระสงไขยแสนมหากัปปะพัดหัดอสงไขยแสนมหากัปปะถ้าพัดหัดอสงไขยจะดีตาอสงไขยจะดีตีอสงไขยจะดีเราแค่เพียงแต่ว่านับเอาเท่านั้นหาถึงความดีตั้งใจทำความดีนั่งเป็นทานรักษาศีลภาวนาน่าจะมาเป็นเลิศเลยน่าคิดจึงการลังคาญไปที่อื่นรักจิตใจของตนให้สูงขึ้นอยู่ในที่สูงเหมือนเราขึ้นเรือเกิดหรือขึ้นต้นไม้ที่สูงสุดหรือขึ้นภูเขาที่สูงสุดถ้า
ใจของเราเนี่ยก็เหมือนกันถ้าเราว่าปล่อยให้เป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาแล้วก็จะทำเพราะไม่ยอมลุกขึ้นภาวนาลุกขึ้นภาวนากิเลสมารสังขารมารมันก็เหยียบย่ำยีเราจะลุกขึ้นมาปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ได้เพราะกิเลสความโกรธโลภหลงมันย่ำจิตใจของเราคิดถึงมันเคยเป็นในหัวใจของเรามานานมันเล่าใจมันคือเราไม่ลุกขึ้นภาวนาตาให้ใจให้ตั้งใจลุกขึ้นภาวนาหาให้สำเร็จลุล่วงไปได้ภายในพรรษานี้จิตของเรามันจะมาเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้เราเป็นคนบุญน้อยวาสนาน้อยยังไปไม่ได้ยังทำไม่ได้ไม่ถึงจนทุกข์ใจกิเลสเราไปเชื่อใจกิเลสไม่เร่าร้อนด้วยกิเลสในใจที่มันมีอยู่กิเลสในใจมีอยู่ที่ไหนก็เพียรละออกไปวางออกไปไม่ส่งเสริมไม่ต่อเติมคือว่าสิ่งใดที่มันจะทำไปตามอำนาจกิเลสความโกรธเราก็ไม่ทำเลิกละสิ่งที่จะทำนั่นเสียสิ่งใดที่มันจะพูดไปตามกิเลสราคะโทสะโมหะเราก็ระงับเสียไม่พูดไปตามสิ่งใดที่มันชอบคิดไปตามอารมณ์กิเลสในใจของตัวเองนั้นก็ไม่คิดไปตามรวมใจสงบใจมาอยู่ในตัวในใจของตนให้ได้เมื่อมาสงบจิตใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ภายในจิตใจนี้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกความวุ่นวายภายนอกก็ไม่มีเพราะว่าลมหายใจเข้าออกจิตใจก็รู้อยู่ที่ลมเมื่อผู้ใดยังคล้องอยู่ในกามลุ่มหลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วจะไม่มีทุกข์มีโทษนั้นอย่าหวังเพราะกามนั้นมีคุณน้อยมีโทษมากท่านเปรียบเหมือนหัวงูผู้ใดไปใกล้หรือไปเหยียบงูเข้าจะถูกมันกัดทำให้เจ็บปวดถ้าเป็นงูพิษก็ทำให้ถึงตายได้โอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ